สวัสดีครับวันนี้ผมนายธนกิจเติมวัฒโภครหัส014ครับวันนี้จะมาทำใบงานที่4นะครับการกำเนิดสัญญาณคลื่นด้วย AC555นะครับผมต่อไปนะครับเราก็จะมาดูโปรแกรมของเรานะครับอุปกรณ์จะมีดังนี้นะครับมีแหล่งจ่ายไฟขนาด12โวลต์ตัวต้านทานขนาด10 k โอห์มแล้วก็500โอห์มนะครับ IC555นะครับก็ตัวต้านทานแบบปรับค่าได้นะครับคาปาซิเตอร์ขนาด1ไมโครฟาราดแล้วก็คาปาซิเตอร์ขนาด0.01ไมโครฟาราดนะครับแล้วก็จะมีออสซิโลสโคปนะครับผมต่อไปนะครับเราจะกดรันวงจรของเรานะครับเมื่อปรับนะครับจะเห็นว่าไฟจะไม่กระพริบนะครับผมแล้วจะไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตรวจสอบลูกคลื่นไปเรื่อยๆนะครับผมจะเห็นได้ว่าลูกคลื่นนะครับจะมีความคงที่และช้านะครับผมต่อไปนะครับเราจะปรับความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับจะเห็นได้ว่าลูกคลื่นจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับและมีความเร็วที่สูงขึ้นเรื่อยๆครับผมระดับที่50%นะครับจะเห็นว่าลูกคลื่นนั้นยังวิ่งสม่ำเสมอและมีความเร็วที่คงที่นะครับต่อไปเราจะปรับเต็มแม็กนะครับผมเห็นได้ว่าความถี่ของลูกคลื่นจะมีความถี่มากนะครับและไฟ LED ของเรานะครับจะมีการกระพริบที่สูงมากนะครับผมและนี่นะครับคือการออกแบบวงจรในโปรแกรม Multisim นะครับและต่อไปนะครับจะเป็นวงจรนะครับที่ออกแบบลงฟุตบอร์ดนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับตัวต้านทานก็จะเป็นตัวนี้ครับเมื่อเราปรับขึ้นนะครับความถี่ก็จะเร็วขึ้นตามนะครับผมและไฟ LED ตัวนี้ก็จะกระพริบเร็วนะครับผมอุปกรณ์นะครับก็จะมีเหมือนกับที่ออกแบบในโปรแกรม Multisim นะครับแล้วก็ถ้าวัดในสโคปจริงนะครับลูกคลื่นนะครับก็จะออกตามโปรแกรมที่เราออกแบบนะครับผมขอบคุณครับวันนี้จะมาทำแบบวงจรจริงนะครับผมเรียกว่าวงจรบิดนะครับแปลกระแส2โวลต์นะครับแล้วก็จะเข้าวงจรที่เราต่อมานะครับนี่นะครับจะเห็นได้ว่าเมื่อเรายังไม่ปรับนะครับค่าดิวตี้ไซเคิลเท่ากับ99%นะครับผมเข้าไหมไปครับเราจะปรับนี่นะครับเราจะดูลูกคลื่นเราจะดูลูกคลื่นเราจะเห็นว่าลูกคลื่นมีการขยายมากขึ้นนะครับผมแล้วดูที่ไซเคิลนะครับเท่ากับ55%นะครับผมนี่ครับเมื่อเราลดลงนะครับลูกคลื่นจะขยายและเพิ่มลงตามที่เราหมุนวอลลุ่มนะครับถอดก่อนครับถอดแล้วก็ลองมาดูครับเช็ควิเคราะห์ไปทีละส่วนครับเห็นได้ว่าเมื่อเราหมุนนะครับดิวตี้ไซเคิลจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไปดูก่อนไม่ใช่เนี่ยรูปครับออกไปขึ้นในขึ้นอยู่แล้วทีละวันครับปลายทางก่อนเอาตัวแรกก่อนนี่ครับผมเมื่อเต็มนะครับขึ้นไหมครับเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ